สวัสดีครับทุกคนครับยินดีต้อนรับครับ Welcome back to another coding session with Spot Skills ผมชื่อสุนิลครับและวันนี้เราจะตั้งใจบนทั้งหมด Express MERN และ React Stack so Mongo Express and React ทั้งหมดจะติดตั้งร่วมกันจาก Express และหลังจากนั้นเราจะติดตั้งMongo และหลังจากนั้นเราจะติดตั้ง Basic Controller และในส่วนที่2เราจะ configure React และหลังจาก configure React เราจะติดตั้งทั้งหมด CRUD element จาก React หรือจาก Express ถึง React so จะสร้าง Express element get or create และหลังจากนั้น create element ข้างใน React หลังจากนั้น get เพื่อ post ข้างใน single page app ของเราและหลังจากนั้นติดตั้ง delete และล่าสุดจะติดตั้ง update so อยากแสดงว่าส่วนโดยส่วน part by part create ข้างใน React ข้างใน Express get ข้างใน React ใน Express delete ข้างใน Express ข้างใน React so อยากแสดงว่าไม่อยากแสดงทั้งหมดCRUD ข้างใน backend และหลังจากนั้น CRUD ใน frontend อยากแสดงว่า CRUD ข้างๆกันใช่ยังไงและจะแสดงว่าข้างใน database ใช่ยังไงด้วยครับ so let's get started ตอนนี้มี folder MERN CRUD Mongo Express React so จะแสดงว่า create retrieve update และ delete ทั้ง4 function บนนี้ครับและข้างใน project folder ของนี้มีแค่ notes file นี่ครับ so จะทีเด็กจะเขียนว่า npm init -y so เราจะติดตั้งทั้งหมด package json files ข้างใน folder ของนี้ครับและมี package json ข้างในนี้ไม่มีอะไรข้างในนี้ so จะ npm install express node monitor or node mon .env เพราะว่าเราอยากใช้ env file และล่าสุดจะเขียนว่า mongoose so ทั้ง C project นี้อยากติดตั้ง alright so ติดตั้งทั้ง C นั้นและหลังจากนั้นผมแค่อยากสร้าง backend folder และข้างๆ backend folder ผมจะแสดงว่า or สร้างcreate react app ด้วยครับ so ข้างในไฟล์อื่น or ข้างใน window อื่นจะไปถึง MERN CRUD Mongo Express และข้างในนี้ npx create react app front end ผมอยากสร้างนี้เพราะว่าจะใช้เวลานานมากก็อันนี้จะใช้ข้างใน back end so ไม่ต้องคิดเกี่ยวกับนั้นจะสร้างตัวเองข้างใน front end folder ที่นี่ครับและข้างๆ front end folder เราจะสร้าง back end so make their back end และ cd into backend และ touch server.js so ที่เด็กข้างใน notes มีอะไรมี setup project with express ทำแล้วครับ done modify package json scripts so จำเป็นต้องเปลี่ยนไป package.json ที่นี้และเราจะเปลี่ยนไป test เปลี่ยนไปถึง dev และที่นี้จะเขียนว่า node mon backend server.js แค่นั้นครับ okay so package json เสร็จแล้วและหลังจากนั้นจะ configure server.js so จะทำนั้นตอนนี้ครับ so ข้างใน backend มี server.js มี const express equals to require express และ const app equals to require or ขอโทษครับ express และทีนี้ผมจะใช้ environment variables so จะสร้าง .env file so touch ./.env or ใช่ .env so ข้างๆที่นี่มี .env ในเช่นเหมือนกันกับ backend และ frontend และ node modules มี file node env so ข้างใน node env ผมจะเขียนว่า port equals to 5000ทำไมเขียนข้างในนี้เพราะว่าเมื่อไรผมจะสร้างข้างใน production ผมอยากใช้ port ข้างในนั้น so ผมอยากใช้นี่ใส่ข้างใน env folder so ถ้าเกิดว่าผมอยากใช้ env file จำเป็นต้องใช้ require .env และ .config และหลังจากนั้น app .listen จะใช้ process.env .port ถ้าเกิดว่าไม่มีที่นั้นใช้ port 5000และหลังจากนั้นเขียนว่า console.log connected to or server running on
server running on port และเขียนว่าที่นี่ port จริงๆควรเปลี่ยนไปนี่นิดเดียว const port equals to there we go และเขียนข้างที่นี่ port เขียนแบบนี้ดีขึ้น so มี const port ใช้ port ข้างหลังที่นี่ port มาจากที่ไหน process environment port อาจจะมี .env file หรือถ้าเกิดว่าไม่มี env file ใช้ port 5000 so ข้างใน node configure server.js เรา test นี้ได้ครับ so ข้างในนี้ผมจะเขียนว่า let's clear this out and npm run dev และทีนี้มี hey server running on port 5000 cool so notes ทีนี้เขียนว่า done หลังจากนั้น connect to MongoDB so จำเป็นต้องข้าง or สั่ง connection to Mongo ทีนี้เขียนว่า make dir backend make dir database และ touch database db.js และข้างใน db.js เราจะติดตั้ง Mongo connection so มี Mongo เปิดแล้วและข้างในนี้จะมี connect option และ choose application และทีนี้ใช้วิธีการทั้งหมดที่นี่ so let's just try get all the const URI และจะสร้างข้างในนี้ได้ครับ so ลบ client connection error ไม่ต้องใช้นั้นแค่จำเป็นต้องใช้ const client และ const URI ผมจะลบ const URI จากที่นั้นและใส่ข้างใน environment variable และเขียนว่าที่นี่ mongo URI และจะลบ quotes และลบ quote และ semicolon จากที่นั้นและจะไม่ต้องเปลี่ยนไป database name so go to project settings และจะ copy database name จากที่นี่และใส่ที่นี่และ password ของเราเพื่อ spotworks คืออะไรจะไปถึง database access และที่นี่แค่จะ edit password and show the password auto generate a new one cool save update user ได้และที่นี่เปลี่ยนไป password ที่นี่ได้ครับ awesome so Mongo URI set แล้วที่นั่น so get rid of the spaces และข้างใน db.js มี URI ที่นี่ไม่ต้องใช้ Mongo client ใช้ mongoose.connect และล่าสุด or ข้างบน const mongoose equals require mongoose และเราจะใส่นี้ข้างในfunction so const connect to database และอันนี้คือ asynchronous function เพราะว่าเราจะรอเพื่อ database จะไม่ต้องรอเพื่อติดต่อ database และข้างในนี้จะผ่าน URI และหลังจากนั้นจะมี function แบบนี้และใส่ข้างใน try catch block oops และข้างใน try catch block มี error console.log error.message และข้างบนจะมี const client so control X และใส่ข้างในนี้ได้ครับและล่าสุด console.log มี connected to MongoDB และใช้ client.connection.host okay so ทีนี้จะแค่ทำ module exports so เขียนว่า module.exports equals to connect to database และข้างใน server.js เขียนว่า connect to database และข้างในนี้ process.env.mongo URI save นั้นได้ครับและถ้าเกิดว่าเราจะพยายามติดตั้ง or วิ่งไปอีกครั้ง so let's clear that out npm run dev server running on port 5000และหลังจากนั้นจะมีวิธีการติดต่อ Mongo ไหมlet's take a look ยังไม่ติดต่อถึง database ทำไมครับ let's find out and oh cannot read property of host undefined ผมทำผิดครับผมเขียน async ข้างบนแต่ว่ายังไม่มีเขียน await ที่นี่ครับ so เขียน await ที่นั้นและหลังจากเขียน await มี connected to MongoDB ขอโทษครับ so มี connected to MongoDB ที่นี่ cluster ติดต่อ
ถูกต้องครับ so this is a good sign โอเคหลังจากนั้นเราทำอะไรบ้างครับมี set กับทีนี้และหลังจากนั้นเราจะconfigure schema ของเราครับ so ข้างใน backend จะ make their schemas และ touch schemas post schemas that js so ข้างใน schemas เราทำอะไรบ้างครับเขียนว่า const mongoose คือ require mongoose และข้างล่าง const post schema คือ new mongoose dot schema และข้างในนี้แค่อยากใช้ title และข้างในนี้ใช้ type คือ string และ required false และ unique false และหลังจากนั้นจะอยากใช้ timestamps คือ true และล่าสุดมี const post เท่ากัน new mongoose dot model และทีนี้เขียนว่า post และ post schema และ module dot exports equals to post โอเคติดตั้งนี้แล้วครับ and ถ้าเกิดว่าอยากใช้ schema less so if you want schema less const schema less equals to new mongoose dot schema แค่มี empty object ที่นี้และที่นี้มี strict false แค่นั้นครับ so that's a schema less object แค่ต้องเปลี่ยนไป post schema ที่นี้กับ schema less ที่นี้ so ไม่ต้องใช้ schema less แค่อยากแสดงว่าใช้ syntax คืออะไรเพื่อ schema less ในสถานการณ์ของเราในตัวอย่างเช่นนี้จะใช้ title เพื่อ import export or สั่งไม่สั่งโอเค so schema ติดตั้งแล้วหลังจาก schema ติดตั้งแล้วเราจะใช้ controller ที่เรียกครับ so const or maker controllers touch controllers post controllers controller.js ขอโทษครับ so post controller.js และข้างใน post controller.js เราจะ import post so const post equals to require และใช้ slash schemas slash post schemas และตอนนี้แค่จะเขียนว่า test API or test post let's do post test get คือ asynchronous request และข้างในนี้มี request และมี response และมี function และข้างในนี้จะใช้ try catch block และ try catch block จะที่เด็กจะสั่ง res.json or actually tini let's just do a basic test here const res.status 200 le.json le เขียนว่า message connected to get request properly okay awesome le module exports module.exports เท่ากันผมจะใส่ curly braces เพราะว่าในอนาคตเราจะเพิ่มหลายสิ่งที่ข้างใน post test post file นี้ so post test get จะใส่ข้างในนานครับและหลังจากเราสั่ง controller อันนี้คือ set เราจะสั่ง the routes เพื่อ get request so จะสั่ง make their routes และ touch routes post routes.js so ข้างใน routes ของเราครับจะ import or จะทำconst express เท่ากัน require express และ const router เท่ากัน express dot router และ router dot get อันนี้คือ default ใช้วิธีการ post get or test get และหลังจากนั้น module dot exportsเท่ากัน router cool และหลังจากนั้น set กับนี้ configure route for get request so อันนี้คือ basic get request อันนี้คือ get request ข้างในเราจะเพิ่ม route ข้างใน server ของเราครับ so ข้างใน server ของเรา
server.js ข้างบน port ข้างล่าง connectdb app.use เราจะใช้ posts เพื่อ URL และใช้ post routes post routes มาจากที่ไหนครับ const post routes มาจาก require ./routes/post routes alright let's check ทีนี้ถ้าเกิดว่าถูกต้องไม่มี error ดูถูกต้องครับไม่มี error เราจะเปิด postman และมี localhost 5000 ที่นี่จะมี send and oh no we can't get it เพราะว่าไม่มี localhost 5000เรียกอะไร localhost 5000/posts so เขียนว่า posts ที่นี่ครับ and connected to get request properly woohoo ถูกต้องครับ awesome alright so ตอนนี้เราทำอะไรบ้างครับทบทวนได้ครับlet's save that schema และข้างใน notes มี add route to server done and test with postman done so อันนี้ทั้งหมดถูกต้องครับ so now เราจะสร้าง front end ของเราครับที่เด็กข้างใน front end ของเราครับ we set up a React proxy to express และผมลืมสิ่งที่ข้างในนี้ครับจำเป็นต้องเขียนว่า configure concurrently so ผมจะสั่ง configure concurrently เมื่อไรเราจะพยายามสั่ง CRUD elements so ที่เด็กจะสั่งfront end ของเราที่แรกครับ so front end ของเราข้างใน front end จะมีเริ่มไฟล์อื่นเริ่ม server อื่น so cd into MERN CRUD Mongo และ cd into front end และ npm run start และมี React scripts start starting และจะเปิดที่นี้และมี basic React development server ที่นี้ครับ so perfect so เราจะเปลี่ยนไปนี้นิดเดียว so ข้างใน source folder ของนี้จะลบ app css ลบ test.js ลบ index.js กระโดดครับไม่มี index.js กระโดดเก็บ index.js และมีแค่ app.js index.css and index.js แค่นั้นครับ so ลบทั้งหมดไฟล์อื่นได้ครับและ index.js ลบนี้ได้และข้างบนลบนี้ได้ด้วยครับและ app.js ลบทั้งสองข้างบนได้และทีนี้มี h1 test และเราจะเห็นว่าทีนี้ถ้าเกิดว่า refresh มี test ทีนี้ awesome ดูดีขึ้น so index css จะเปลี่ยนไปนิดเดียวlet's get rid of all of this และทีนี้จะเขียนว่า star padding 0 margin 0 font family Arial และมี border box or box sizing คือ border box และมี body background คือ there we go so ดูแบบนี้ awesome alright so ข้างในนี้ อาจจะใช้ bootstrap หรือสั่ง element ของตัวเองผมจะใช้ bootstrap เพราะว่าผมคิดว่าเร็วกว่าและดูดีกว่า so ข้างใน bootstrap มี react bootstrap และใช้ bootstrap version 5ที่นี่ข้างบน version 5.1 get started และข้างในนี้จะแค่ copy นี้ที่นี่ and ข้างในfolder ที่นี่ cdถึง cd front end so ข้างใน front end directory สำคัญมากเราอยากติดตั้ง npm install bootstrap ที่นี่ครับ alright so ข้างใน app.js จะมีติดตั้ง or หรือข้างใน index.js ติดตั้ง import index.css actually let's do it in app.js so import bootstrap /dist/css/bootstrap.min.css okay awesome so ข้างใน React app มี test awesome so let's do this real quick index.css and เราอยากใช้ important
There we go. Background is better. So ตัวนี้อยากใช้วิธีการข้างใน index.js จะมี react crud spa single page app และเปลี่ยนไปนี้ถึง container and we have react crud single page app และใช้ my5 ข้างบน alright so let's do also text center and that should be good enough whoops that's better text center ที่แรกเราจะสร้าง form ของเราครับ so ข้างในนี้ผมจะแค่ import ทั้งหมดวิธีการของ bootstrap ข้างในนี้ so มี input group และข้างใน input group จะมี form control และข้างใน form control ใช้วิธีการคือ text ใช้ placeholder คือ enter title ใช้วิธีของ value คือ title และ on change คือวิธีการ event และใช้ set title และยังไม่มี title และข้อมูลนี้และข้างในนี้จะมีวิธีการ e.target.value และหลังจากนั้นจะมี button และมี button คือ create และข้างในนี้จะมี type คือ submit และหลังจากนั้นจะมีon submit คือ on submit handler so ข้างบนจำเป็นต้องเพิ่ม const title set title และ use state และ const on submit handler มีวิธีการข้างในนี้ใช้ event และ e.prevent default และใช้ console.log title so there we go มี form ที่นี่มี enter title ที่นี่ alright so หลังจากนั้นเราอยากสั่งdisplay ข้างหลังso ข้างในนี้จะแค่เขียนว่ามี posts แต่ว่า post มาจากที่ไหนครับข้างในนี้จะมีวิธีการ const post set post ทั้งหมด post ของเราจะมาข้างในนี้ use state และตอนนี้จะแค่เขียนว่า test post เขียนที่แรกมี message และ test post so เพื่อ postตอนนี้ไม่มีอะไรเพราะว่าจะมี error ข้างในนี้เพราะว่ายังไม่ post หรือยังไม่สั่ง post.map และข้างใน map ของเรา whoops post.map post และอยากใช้ p tag และ key equals to post.id และ post.id ข้างในนี้ใส่ id 1และมี message แบบนั้นครับ so post.id และ post.message ข้างในนี้ so มี test post เขียนข้างล่างดูไม่ดีดูน่าเกลียดมาก so เราจะเปลี่ยนไปนั้น so ข้างในนี้มี return และใส่ทั้งหมดของ post ข้างในนี้ใส่ข้างในนั้นและใช้ card element และข้างบน import card ได้ครับ so ข้างในนี้มี card element และมีวิธีการดูแบบนี้ครับ so let's just style this a bit and make it class name คือ my3 และ p3 โอเค test post มาที่นี่ทั้งหมด post ของเราจะใส่ข้างใน card นี้ครับ so ทุก post จะมี card และจะมีวิธีของ create และ post ที่นี้เราจะมีวิธีเพื่อ delete ด้วยครับ so let's just add a row และ column และ
column อื่นด้วยครับ so ข้างใน row นั้นมี column ที่นี้และข้างล่าง column นั้นจะมี2 button ข้างในนี้จะมี button ของ delete or update และเขียนว่า variant info และมี variant ของ delete และ variant danger so ดูยังไงครับ import row and column ข้างบนด้วยครับ row and column there we go มี update delete มี test post ที่นี้ so ติดตั้งสั่ง display และ update และ delete ทั้งหมดวิธีที่นี้ so เราจะสั่งทั้งหมดวิธีข้างใน back end ของเราด้วยครับ so ที่เด็กเราจะสั่ง เราจะเห็นว่าข้างใน notes ของเรามี configure bootstrap for styling done create the form done และ display the post done so ทั้งหมดข้างในนี้เลยยังไม่สั่ง proxy ถึง back end so จะสั่ง proxy ถึง back end ตอนนี้ครับมี package json กระโดดครับมี package.json และข้างใน package.json จะสั่ง proxy และข้างใน proxy จะมี http:/localhost port 5000 อยาก proxy ทั้งหมด request ถึง backend ติดตั้งนานถูกต้องหรือไม่ครับใช้ข้างในนี้ use effect ได้และข้างใน use effect จะมีวิธีการตรวจสอบได้ครับ so ข้างใน use effect จะมีวิธีการของ fetch และใช้ fetch ถึง posts และ .then res response.json และ .then data or console.log data และ .catch error console.log error.message okay เปิด developer tools และข้างใน developer tools ไปถึง console and refresh ที่นี้ and มี unexpected token oh no มีปัญหา so จำเป็นต้องเขียนว่า and each child should have a unique key prop ทำไมแสดงแบบนั้นเพราะว่าอันนี้ key ใน p tag จริงๆควรไปบน card tag และจริงๆควร restart เพราะว่าเราเปลี่ยนไป package json so npm run start อีกครั้งและหลังจากนั้น refresh ข้างในนี้ได้ครับ and there we go message connected to get request properly อันนี้ติดตั้งถึง backend express ของเราถูกต้องครับ awesome so now we can get started on building out the back end all right so configure the proxy done single page app done awesome so ตอนนี้เราจะติดตั้ง concurrently เพราะว่าตอนนี้มีปัญหามี window เพื่อ express มี window เพื่อ react so อยากใช้ทั้งสองด้วยกันใช้ทั้งสองด้วยกันยังไงครับเราจะใช้วิธีการเรียกว่า concurrently so npm or ขอโทษครับข้างใน MERN CRUD Mongo Express React folder ข้างนี้หรือข้างในนี้เราจะเขียนว่า npm install concurrently all right so concurrently จะติดตั้งและข้างใน package.json มีหลังจากนั้นติดตั้งมี concurrently ข้างในนี้เขียนว่า concurrently ที่นี่มี .environment มี express mongoose และ nodemon ทั้ง5สิ่งที่ควรมีข้างในนี้ so จะเขียนว่าข้างล่าง dev เขียนว่า client และข้างใน client จะเขียนว่า npm run start prefix เขียนถูกต้องไม่ได้ front end so เราจะใช้ npm run start ข้างใน front end folder npm run start จะทำอะไรบ้างครับจะเรียกว่า npm react scripts start และหลังจากนั้นเราจะใช้วิธีการข้างล่างที่นี้ both so this is just something I'm making up แต่ว่า
ควรจริงๆอันนี้คือnode this will be server this will be start so ถ้าเกิดว่ามี production จะมี node backend server.js แล้วแต่ว่ามี server และ both อันนี้คือจริงๆเรียกว่า dev so concurrently มีทั้งสอง slash นี้เราจะเรียกว่า server ที่เด็ก so เขียนว่าอันนี้ double quotes และ forward slash double quote forward slash double quote หลังจากทั้งสองสิ่งที่เด็ก the first two elements เขียนว่า npm run server และหลังจากนั้นจะมี npm run client alright so ใช้นั้น npm run dev and here's our MERN running on port 5000 และหลังจากนั้นมี server running on port 3000 starting development server and there we go so backend server และ frontend server ทั้งสองรวมแล้วครับ so me starting the development server ที่นี้ and there we go so connected to MongoDB ด้วยครับและทีนี้เราเขียนว่า post แต่ว่ายังไม่ใช่ so if we refresh ที่นี้ hey ทั้งหมดถูกต้องด้วยครับ so we're connected alright so me concurrently set ด้วยครับ so ที่เด็กเราจะ configure create express route controller so ที่เด็กอันนี้อะไรครับผมจะสร้าง create method so ที่เด็กจะปิดทั้งหมด folder นี้ครับ let's close all these out real quick and ตัวนี้ save notes และเราจะตั้งใจบน create so ที่เด็กมี create handler ข้างใน app.js มี create handler ที่นี้ครับแต่ยังไม่มีวิธีการเพื่อ create หรือไม่มีวิธีการสร้างข้อมูลข้างใน database ที่นี้ครับ so ที่เด็กเราจะสร้างข้อมูลข้างใน backend controller post controller จะสร้างวิธีการเพื่อ create so const post create view เท่ากัน asynchronous view request response และข้างในนี้จะใส่ try catch block และข้างหลัง res.status 400 json message error.message so ที่เด็กจะมี error message และหลังจากนั้นเราใช้วิธีการที่นี้คือ const post และถ้าเกิดว่าเราอยากใช้ request อันนี้คือเท่ากัน post dot create และ request dot body แต่ว่า request dot body มาจากที่ไหนครับถ้าเกิดว่าเราเขียนแบบนี้จะมีปัญหามากเพราะว่า request body มาจาก server และข้างบน app.use express.json so express.json จะเรียกข้อมูลและจะอ่านเปลี่ยนไปจากdata ธรรมดา bytes ถึง json object so converts byte string off the wire to JSON object. Alright, so ข้างใน post controller จะใช้วิธีการที่นี้async และมี await ที่นี้และใช้ข้างหลังที่นี้ res.status 201 และ .json และเขียนว่า post ที่นี้ได้ครับ so that's our create view so post create view so หลังจากนั้นจำเป็นต้องติดตั้งข้างใน routes so มี post routes so router post ใช้วิธีการที่นี้ธรรมดา post create view เขียนแบบนี้ได้ครับแต่ว่าอันนี้ทั้งสองเหมือนกันครับ so ใช้ router use so router use ใช้วิธีการเหมือนกันเพื่อทั้งสอง route get post test get และ post create view ใช้วิธีการ
เขียนแบบนี้ได้ครับ so save นั้นได้เลขข้างใน React app ถ้าเกิดว่าเราจะทำ refresh we have a server error มีปัญหา cannot proxy posts oh no ทำไมครับเขียนผิดที่ไหนrouter.use requires a middleware router.route and that should fix it there we go router.route ไม่มี router.use ไม่มีrouter.use router.route ขอโทษครับ alright so ทีนี้มี create so ข้างใน app.js จะมีวิธีการเพื่อ create this is our create handler so ข้างในนี้ถ้าเกิดว่า if title does not equal blank เราอยากใช้ fetch และอันนี้คือจะไปถึง posts ขอโทษครับและข้างในนี้อยากเปลี่ยนไป method ถึง post และมี headers content type อันนี้สำคัญมากเพื่อ post content type คือ application JSON และมี body ข้างในนี้คือ json.stringify อันนี้จะเปลี่ยนไปถึง byte string เพื่อส่งให้ถึง backend ของเราและจะเขียนว่า title okay so ข้างในนี้มี fetch และ .then และข้างใน then res.json or res response ถึง json และ .then data console.log data เราจะเห็นว่าถูกต้องสั่งถูกต้องหรือไม่ถูกต้องหลังจากเราจะสั่งนี้และทีนี้ที่เด็กเราอยากใช้วิธีการเพื่อ disabled so const button disabled or we want to disable this button ถ้าเกิดว่าเรา create เราอยากใช้ disable จนถึงมี post แสดงข้างล่าง so until this operation gets finished so disabled let's set disabled use state false so ข้างในนี่ข้างใน button มี disabled equals to true so ทีนี้ถ้าเราเขียนว่า button disabled true คลิกที่นี่ไม่ได้จะมีปัญหาคลิกไม่ได้ so ทีนี้เขียนว่า disabled และหลังจากนั้นตีได้แต่ว่าตอนนี้ไม่มีอะไรข้างใน post so เราจะแค่เขียนว่าข้างบนif title มี set disabled คือ true และข้างใน console ทีนี้อยากใช้วิธีการเพื่อ set disabled false set disabled ถึง false อีกครั้ง so ตอนนี้ false ข้างใน function true และหลังจาก fetch function ทำงานเราอยาก set false หลังจากทั้งหมดทำงานถูกต้องครับ so หลังจากนั้นจะมี test ที่นี้และสั่งที่นี้และมี disabled แล้วและตอนนี้มีข้อมูลมาที่นี่ครับ hey that worked out really well so มีข้อมูลที่นี่มี title คือ test เราเขียนว่า test ข้างในนี้และมี id ของ post มี created at ทั้งหมดข้อมูลที่นี้ทำงานถูกต้องครับและหลังจากนี้ console.log data set post ข้างในนี้ได้ครับ so จะเขียนว่า set posts และข้างในนี้มี previous posts และ previous posts dot concat และใช้ data alright so หลังจากนั้นมี test ที่นี้สั่งได้ไม่ต้องเขียนที่นี่และหลังจากนั้น oh no มีปัญหาprevious post dot filter dot concat is not a function oh dot filter มาจากที่ไหนไม่รู้ alright let's do that one more timeและที่นี่เขียนว่า test และ create hey มี test ที่นี่ so มีปัญหาเพราะว่าที่นี่เขียนว่า
post.message จริงๆอยากใช้ post.title hey that's better และข้างบนเราลบจากที่นี้ได้ครับหรือเพื่อ test เปลี่ยนไปนี้ถึง title ได้ครับ so ที่นี้จะมี another post และสั่งได้ครับมี another post ที่นี้มี update และมี delete so มีปัญหาตอนนี้เราสั่งมีปัญหาอื่นที่นี้บนว่า ID of the child is not there ID ของ child ไม่ถูกต้องเพราะว่าที่นี้จริงๆไม่มี ID จาก MongoDB จริงๆ underscore ID so เปลี่ยนไปที่นี้ถึง underscore ID so เปลี่ยนไปข้างในcard ที่นี้ post ID เปลี่ยนไปถึง underscore ID และถ้าเกิดว่าเราจะ refresh ที่นี้ another test goes away what happened to our previous post สั่งและ what happened to our previous post โอเคทีนี้มาแต่ว่าถ้าเกิดว่าเราจะ refresh จะลบปัญหาเพราะว่าตอนนี้เราแค่ใช้ข้างใน local state ถ้าเกิดว่าเรา refresh app ของเราจะลบ local state และ reset local state so อันนี้จะอยู่เพราะว่า local state ของเราคือ message ข้างบนที่นี่แต่ว่าหลังจากเราสั่งข้างใน database ของเราจะไม่มีวิธีการเพื่อเรียกข้อมูลถึงจาก database เพื่อแสดงข้างล่าง so แก้ปัญหานี้อย่างไรครับSo let's go back to our notes. และทีนี้มี create set done and done ตอนนี้เราจะตั้งใจบน get เพื่อทั้งหมดข้อมูลจาก database ของเราครับ so ข้างใน server.js เราจะติดตั้งข้างใน express route controller ทีเด็ก so this is our get request so const post list view คือ asyncและมี request และ response และข้างหลังที่นี้เหมือนกัน try catch block ที่นี้และจะ copy try catch error จากข้างบนและใส่ข้างในนี้และข้างใน try catch มี const posts เพราะว่ามี post มี await ขอโทษครับ await post dot find และ find ธรรมดาไม่ต้อง filter เพราะว่าเราอยากเรียกทั้งหมดในอนาคตจะแสดงว่าใช้ filter ยังไงครับและทีนี้ res dot status 200 และ dot json และข้างในนี้เขียนว่า posts ได้ so ข้างล่างมี post list view และหลังจากนั้นเราเซตข้างใน controller เราจะใช้ข้างใน route ของเราครับ so ข้างใน route ของเราข้างใน post routes มี router จะเปลี่ยนไป post get test เปลี่ยนไปถึง post list view so เปลี่ยนไป default route ของเรามี get request เราอยากใช้ post list view so post list view ที่นี้ไม่อยากใช้ post test get เราใช้นั้นในต้นเริ่มและตอนนี้เปลี่ยนไปถึง post list get เราสร้าง view นี้แล้วและแค่อยากเปลี่ยนไป use effect ที่นี้ so this is our post list view from express default get view so ที่นี้มี fetch post และที่นี้มี console.log data และถ้าเกิดว่าเรา refresh ที่นี้คุณมีข้อมูลที่นี่ and there we go คุณมาข้อมูลมาแล้ว so มีทั้งหมด post ที่นี่ครับและถ้าเกิดว่าเราจะใช้ที่นี่เราจริงๆอยากสร้าง ID or ใช้ set loading so ผมจะ copy ทั้งหมดนี้และใส่ข้างบน use effect และข้างล่าง const state of loading และ set loading use state คือ false และข้างใน use effect ข้างบน use or set loading คือ true และข้างในนี้หรือข้างใน dot then จะใช้ set posts ถึง data และ set loading false so ข้างล่างที่นี้actually I can do both of these should be this way there we go
set post to data และหลังจากนั้นมี set loading ถึง false และข้างหลังที่นี้ข้างใน post ผมอยากใช้วิธีการ if loading oops และข้างหลังที่นี้ p tag oops loading let's take a look มี loading ที่นี้ and จะไม่ต้องเปลี่ยนไปนิดเดียว and let's change that up there we go มี loading และหลังจาก loading ทั้งหมดข้อมูลมาแล้วครับ hey let's try that one more time refresh มี loading and มีข้อมูลที่นี่ครับ so there we go we have a quick loading และถ้าเกิดว่าอยากเปลี่ยนไปถึง spinner ถ้าเกิดว่าอยากเปลี่ยนไปถึงวิธีการอื่นใช้ได้แต่ตอนนี้ผมแค่อยากแสดงว่าคำศัพท์ loading ถ้าเกิดว่าอยากใช้วิธีการจาก bootstrap และใช้ spinners ใช้ได้ครับ let's copy this whole thing และใส่ข้างในนี้ได้ครับและเขียนว่าข้างบน import spinner ที่นี่และข้างในนี้มี spinner และหลังจาก spinner จะมีวิธีการเพื่อ loading and there's our information ข้อมูลมาแล้วครับ hey awesome so ทั้งหมดทำงานถูกต้องเพื่อ get request ของเราครับ awesome so get request เสร็จแล้ว so ข้างในนี้มี get request is done and get request is done ถ้าเราเห็นข้างใน database ของเราครับจะไปถึง databases และเห็นว่าที่นี่มีข้อมูลมาแล้วมี writes และ browse collections ได้ครับและข้างใน collections ของเรามี posts collection ที่นี่และนี่คือ documents ข้างใน post collection ของเรามี test hey another post และ what happened to our previous post okay so ตัวนี้เราใช้ delete function ทำวิธีการเหมือนกันข้างใน post controller ของเราใช้วิธีการคล้ายๆกัน post list view const post delete view asynchronous view request response และข้างในนี้ใช้ try catch block และข้างบน copy นี้ได้ครับและ request status 400ก็ได้โอเค so ทีนี้จะเปลี่ยนไปนิดเดียว so const post คือทีนี้มี await post dot find by id and delete so request dot อะไรครับ so ข้างบนมี find ไม่มีอะไรและข้างบนมี create request dot body และในสถานการณ์นี้มี request programs dot id so เราจะผ่าน post id ถึง backend และ if post res dot status 200และ json post delete นี้ก็ได้และหลังจากนั้นถ้าเกิดว่าไม่มี post else res dot status 200 or 404 ขอโทษครับ 404 json message post not found awesome so ถ้าเกิดว่าเราพยายามลบ post ไม่มีเขียนว่า post not found so ทั้งสองนี้จะมาข้างใน data ข้างใน response ของเราครับ so post delete เพิ่มข้างในนี้ post delete view ข้างในนี้และเราจะเพิ่ม post delete view ที่ไหนข้างใน controller ของเราครับ so ข้างใน post routes มีตอนนี้ router dot route ใช้วิธีการ slash colon id และใช้วิธีการของ delete และใช้ post delete view ข้างในนี้ได้ครับ so ตอนนี้มี route my และมี delete post delete view so ทั้งสองนี้นี่เสร็จแล้วกับ delete view ของเราและหลังจากนั้นจะไปถึง app.js และใช้ delete view อย่างง่ายครับข้างใน delete มี on click เพื่อ delete และใช้วิธีการที่นี้ post
delete handler และข้างในนี้อยากใช้ post dot underscore id underscore id ทำไมเพราะว่าทั้งหมดข้างใน Mongo มีใช้ underscore id ที่นี่ so ใช้ underscore id ข้างใน post delete handler awesome so ข้างบนที่นี่ that's our create handler ข้างบนที่นี่อันนี้คือ default view or view handler or get handler ขอโทษครับและข้างล่าง submit handler จะใช้ const delete or post delete handler และ post id ที่นี่และข้างล่างที่นี่ fetch และข้างในนี้อยากใช้ tilde และ post slash dollar sign post id และที่นี้ใช้วิธีการของ method เพื่อ delete และฟังก์ชันข้างล่าง dot then res dot or response เปลี่ยนไปจาก bytes ถึง json object dot then data และ console dot log data โอเคและ dot catch ถ้าเกิดว่ามีปัญหากับคุยกับ backend error console dot log error dot message awesome so ทีนี้จะเรียกข้อมูลและหลังจากเรียกข้อมูลมีข้อมูลที่นี่เราอยากลบนี้ and ลบได้และที่นี่ลบอะไรลบ id นี้ครับ so ลบถูกต้องแล้วและทำไมอกที่นี่ไม่ได้เพราะว่าอันนี้คือ React state update ยังไม่วิ่งไป so จำเป็นต้องเปลี่ยนไป state ถ้าเกิดว่าเราจะ refresh ที่นี่ที่เด็ก test จะลบไปแล้วและข้างใน db ที่นี่มีแค่ test actually we should refresh ข้างในนี้ so จำเป็นต้อง refresh มี2 test ข้างในนี้ไม่มี3 test ข้างในนี้มี2 test test 1 test 2และ another post และ what happened to a previous post so แก้ปัญหานี้ยังไงครับข้างใน console.log data จำเป็นต้องเปลี่ยนไปทีนี้ถึง set posts previous posts และใช้ previous posts dot filter และข้างใน filter post dot id ไม่เท่ากัน post id and there we go so refresh ที่นี่และหลังจาก refresh จะโหลดทั้งหมดนี้ delete and หลังจากนั้นจะลบจากที่นี้ได้ครับ oh no ทำไมlet's see ที่นี้มีปัญหาคืออะไรครับ so เขียนว่า delete แต่ว่าprevious post id post dot ขอโทษครับ post dot underscore id นั่นคือปัญหามากครับ so อันนี้จะ reload so you'll see this error จะเห็นว่า error นี้หลายครั้งครับเพราะว่าตอนนี้ปัญหาพยายาม node module or nodemon restarted และยังไม่ติดต่อกับ MongoDB แต่ว่า React พยายามไปถึง MongoDB และยังไม่ติดต่อข้างใน backend ถึง MongoDB so ถ้าเกิดว่าเห็น error นั้นไม่ต้องคิดเกี่ยวกับนั้นแค่จะไม่ต้อง refresh ข้างใน page นี้และจะแก้ปัญหานั้น so let's delete this และหลังจากนั้นลบไปแล้วได้ครับ so ตอนนี้ถ้าเกิดว่าเรา refresh ข้างใน database ของเราครับมีแค่ควรมี2 entry ข้างใน database มี another post และมี what happened to a previous post cool let's try this again I'm going to delete this post และสั่งได้ so I'm going to delete this post ข้างใน db ที่นี้ refresh และข้างใน db ที่นี้เราจะเห็นว่าhey I'm going to delete this post และไปถึง React app และเขียนว่า delete ที่นี้ลบไปแล้วและที่นี้ refresh และจะเห็นว่าข้างในผมมองว่ามีแค่2 สิ่งที่ข้างในนี้มีแค่2 สิ่งที่ข้างในนี้ I'm going to delete this post ลบไปแล้ว awesome so ล่าสุดมีอะไรครับมี delete react element done และตอนนี้
we have the update element. Okay, cool. So ข้างใน backend controller ของเรามี update element มี post delete view หลังจาก post delete view มี const post update view มี async และมี request และ response และข้างในนี้มี try catch block และข้างบนจะเขียนว่า res.status และ res.status and จะใช้วิธีการคล้ายๆกันข้างบน so copy นี้ทั้งหมดได้ครับและ try และข้างใน find by id and delete find by id and update ได้ครับและไม่มี request params มี request params และ request.body และอยากใช้new.true hey ทำไมครับเพราะว่า find by id and update จะไม่ได้ใช้ถ้าเกิดว่าไม่มี new.true จะแค่กลับ element เก่าครับไม่กลับ element ใหม่ so it won't return the updated element จะแค่กลับ element เก่า so เราอยากเปลี่ยนไปนั้นถึงกลับ element ใหม่ so ในสถานการณ์ของเราทีแรกมี id หลังจากนั้นมี body หลังจากนั้นจำเป็นต้องเพิ่ม new.true ถูกต้องครับ so there we go so ข้างในนี้ post update view เขียนที่นั้นและข้างใน post routes dot put post update view so มี router.route id delete post delete view put post update view แค่นั้นครับand we should have post update view there as well and ทำไมไม่เปลี่ยนไป C ไม่รู้ไม่เปลี่ยนไป C ที่นั้นด้วยครับไม่รู้ทำไมเพราะว่าpost update view ที่นั้น weird ถ้าเรามีปัญหาผมจะเห็นปัญหาข้างในนี้โอเคยังไม่มีปัญหาso it looks okay so something must be behind on the coloring that's fine okay so me post delete view post update view and we are good yeah post delete view looks weird maybe something's wrong with itยังไม่รู้ async await async find update ผมเขียนผิดหรือไม่ let's try this okay that's weird let's retype this whole thing ผมคิดว่ามีปัญหาข้างใน copy and paste const post update view async request response และมี try catch copy นี้ได้ครับและ const post เท่ากัน await post dot find by id and update และทีนี้เขียนว่า request dot params dot id และ request dot body และ new true okay และ if post เขียนว่า res dot status 200 dot json post และถ้าเกิดว่าไม่มี else res dot status 404 dot json message post not found okay I must have copied something incorrectly ขอโทษครับ so there we go that looks better และข้างใน post routes นี่ถูกต้องด้วยครับ something was definitely off there but เราเก็บปัญหาแล้ว alright so ข้างใน update ของเรา update is going to be a little more complicated แปลว่า update ผมอยากแสดงว่าถ้าเราผมตี update ผมอยากเปลี่ยนไปนี้ถึง form และเขียนข้างใน form ข้อมูลนี้ข้างใน form so ทำนานยังไงครับ so ถ้าเกิดว่าผมอยากใช้วิธีการนั้น let's do this ผมจะเขียนว่า const or ขอโทษครับ on click เท่ากัน update handler and อยากใช้วิธีการข้างใน post title ถ้าเกิดว่ามี updating so const updating set updating
use state คือ false และถ้าเกิดว่ามี updating เปลี่ยนไปนี้ถึง form control เปลี่ยนไปนี้ถึง form แบบนี้เพื่อ update so เขียนว่าที่นี่ updating และมี post title และถ้าเกิดว่าไม่มี post title อยากใช้วิธีการข้างบนแบบนี้และเขียนว่า update และเขียนที่นี่เขียนว่าที่นี่มี form ที่นี่มี on submit on update or post update handler post update handler เขียนแบบนี้ได้ครับ so เกิดอะไรข้างในนี้ alright let's fix the formatting ที่นี้นิดเดียว so มี form ที่นี้หรือมี post ที่นี้ so ถ้าเกิดว่าผมเขียนว่า update post ผมอยากเปลี่ยนไป text ของเราถึง form ที่นี้ so ผมจะสั่ง post update handler ด้วยครับ so มี post update handler and update handler so const update handler และ console.log update handler และอยากเปลี่ยนไปนี่ถึง set updating true โอเค so ข้างในนี้มี updating และจะเปลี่ยนไปถึง true และถ้าเกิดว่ามี form มี post update handler so สั่ง method นั้นด้วยครับ so const post update handler มีวิธีการที่นี่มี post id so จะไม่ต้องเพิ่ม post id ข้างในนั้นและ console.log post update handler และมี post id มีปัญหาเพราะว่ายังไม่มี post id or post update handler มีแค่ update handler ธรรมดายังไม่มี post update ข้างในนี้ so จะไม่ต้องเพิ่มข้างในนี้ post dot underscore id so refresh ข้างในนี้จะเห็นว่าปัญหาที่นี้เพราะว่ามี proxy error ที่นี้ could not proxy request to local port 5000เพราะว่า server ยังไม่เพิ่มยังไม่เริ่มและหลังจากเริ่ม refresh ได้ครับ okay so we have this update function ที่นี้ so we need to set this to if not updating there we go and we should have there we go so ถ้าเกิดว่าผมจะตี update เปลี่ยนไปแบบนี้ได้ awesome หลังจากตี update let's change this to update let's make this set updating to false and refresh ที่นี้ได้และ update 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 cool that works but มีปัญหา major ที่นี่มีสิ่งที่นี้จะอัปเดตและสิ่งที่นี้จะอัปเดตด้วยครับ oh no this is a problem so แก้ปัญหานี้อย่างไรครับจำเป็นต้องออกทั้งหมดฟังก์ชันนี้จาก main page และใส่ข้างในไฟล์ของตัวเอง so ข้างใน front end maker source components และข้างใน components มี post.js so มี components และมี post.js ข้างใน post.js ผมจะ copy ทั้งหมดนี้จากที่นั้น so ทั้งหมด return function ที่นี้ผมจะ copy ทั้งหมดนี้ลบจากที่นั้นและใส่ทั้งหมดข้อมูลoops, I think I took out too much. Home loop. Too much. There we go. I want that much. Okay, yeah. Copy to return นี่ครับ so I just want this return แค่อยากใช้ return
จริงๆครับ so cut the return out and fill in this with the post object so ข้างใน posts ที่นี่จะเขียนว่า return ข้างในนี้และข้างบน const posts และ props or จริงๆเขียนว่า post ข้างในนี้และมีฟังก์ชันแบบนั้น so wrap ทั้งหมดนี้ข้างในฟังก์ชันแบบนั้นและเขียนว่าข้างบน export ได้และ that should be good export posts oops wrong one there we go so มี export posts และมี return และข้างบนที่นี่เขียนว่าทั้งสอง post update handler และ post update handler และ import post delete handler so มีทั้ง3ฟังก์ชันข้างในนี้ได้ so ข้างในนี้มีวิธีการไม่ต้องใช้คีย์ที่นี่ก็ได้ and yeah that should be okay เพราะว่ามี post ที่นี่แล้วและทั้งหมด post ที่นี่ we'll make sure it works and I think that's all we have to do alright so จะลบทั้ง2วิธีการจากที่นี้ update handler และ post update handler และใส่ข้างใน post และจำเป็นต้อง import set updating และ use state ด้วยครับ so ข้างบนมี set updating cut that ใช้ข้างใน post ด้วยครับและใส่ข้างในนี้ได้และข้างบนมี use state alright และข้างใน app.js จำเป็นต้องเพิ่มข้างในนี้ fill in this with the post object เขียนว่าข้างในนี้ post actually เปลี่ยนไปนี้ถึง post ขอโทษครับไม่ต้องใช้ posts post ดีขึ้นขอโทษ so เปลี่ยนไปนี้ถึง post และเปลี่ยนไปนี้ถึง post นั่นคือดีขึ้น so ทีนี้มี post และ post มาจากที่ไหนครับwe should have post there we go from backend ไม่ถูกlet's do this import post from dot slash components slash post there we go and ทีนี้มี post ข้างหลัง post คือ post และมี delete handler คือ delete handler ขอโทษครับ post delete handler so เปลี่ยนไปนี้ถึง post delete handler and ทำไมไม่มีทั้งหมดนั้นเพราะว่าจำเป็นต้อง copy นี้ถึง post และ save นี้ได้ครับ and title disabled and post delete handler is not defined so ข้างในนี้มี post delete handler และมี title ไม่มีข้างในนี้เพราะว่าทำไมไม่มี titleเพราะว่า title ที่นี่ so นั่นคือ yeah that's fine เปลี่ยนไปนี้ we'll change that up copy นี้ได้ครับและใส่ข้างใน post ข้างบนมีเปลี่ยนไปนี้ถึง update title and disabled is not defined ไม่ต้องใช้ disabled ที่นี่ครับ so we can get rid of disabled so a few things we got to get rid of let card row and column and ที่นี่ spinner ไม่ต้องใช้ที่นี่และข้างใน app.js ไม่ต้องใช้ card ไม่ต้องใช้ row และ column ด้วยครับ and ทีนี้
บนเกี่ยวกับ return ที่นี่ so ลบนี่ได้ครับ and that should be good. There we go. เขียนว่า key ที่นี่ครับครับ so key equals to post dot underscore id and ถูกต้อง so it all still works so ตอนนี้ถ้าเราเขียนว่า update better update ที่นี่ update better so ไม่ต้องมีทั้งสองด้วยกันมีสิ่งที่หนึ่งสิ่งที่สองถูกต้องครับ so now มีปัญหาอื่นอันนี้มี post ที่นี่ถ้าเราเขียนว่า post update อยากใช้ข้อมูลข้างใน field นี้ so จะไม่ต้องเปลี่ยนไปข้างใน post มี update handler มี set updating มีอยากใช้ post title or post object so ในอนาคตถ้าเกิดว่าอยากใช้ post object ที่นี่ set title ที่นี่ถึง post object dot title และข้างใน update handler ผ่านทั้งหมด post ได้ครับและข้างในนี้หลังจากจะ load มี update และมี another post มาจากข้างในนี้แล้วครับถ้าเกิดว่าอยากเปลี่ยนไปได้ครับและ update ได้แต่ว่าถ้าเกิดว่าจะ update ไม่มีอะไรข้างในpost ที่นี่ครับไม่มีอะไรข้างใน post update handler so post object title ข้างใน set title ก็ได้และเราอยากใช้ title ข้างในนี้ได้ครับ so เปลี่ยนไป update object ยังไงเราจะใช้ fetch ข้างในนี้ so fetch และใช้ post id ข้างในนี้อีกครั้ง so post slash $sign post id และใช้วิธีการ method ที่นี้สำคัญมากเขียนว่า put และ headers คือ content type คือ application JSON และ body JSON dot stringifyและมี title เพราะว่าเราอยากใช้ post object title และใช้ข้างในนี้ใช้ object แบบนี้จริงๆถ้าเราอยากผ่านทั้งหมด post object ใช้อะไรข้างใน post object ที่นี้ข้างใน body ก็ได้ครับแต่ว่าข้างในสถานการณ์นี้แค่อยากแสดงว่าใช้ title และหลังจากนั้น dot then res dot json และ dot then และ data console dot log data so จะใช้ update ที่นี้และข้างใน console dot log data ใช้ dot thenมีปัญหาและเปลี่ยนไป refresh ที่นี้เขียนว่า update มี another post เขียนว่า updated เขียน update และที่นี้มี another post updated hey that's pretty cool another post updated ที่นี้และถ้าเราจะไปถึง database ของเราครับและ refresh ข้างใน database ของเราจะเห็นว่ามี update หรือยังมี another post และมี another post updated ที่นี้ครับ so we are good to go so ข้างในล่าสุดเปลี่ยนไป console.log ที่นี้เปลี่ยนไปถึงlet's just set updating to false ที่เด็กและข้างบน set posts or actually ที่นี้มีวิธีการเพื่อ update posts ได้ครับ so ผ่านถึงapp.js อีกครั้งครับเพราะว่าเราอยากใช้ update post ข้างในนี้ so ข้างในนี้จะมี const update posts และข้างใน update post มี post object และข้างในนี้เขียนว่า set posts ถึง previous
posts และ previous posts dot map และข้างใน map นี้ใช้ post และ post underscore id เท่ากัน post object dot underscore id และถ้าเกิดว่าเท่ากันอยากใช้ dot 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 post หรือ dot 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 post object และใช้วิธีการถ้าเกิดว่าไม่เท่ากัน dot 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 post so this is a spread operator อันนี้คือวิธีการถ้าเกิดว่าอันนี้เหมือนกัน post object id และ post id ถ้าเกิดว่ามีเท่ากันใช้ทั้งหมดข้อมูลของ post ทำงานทุกน้อง or ใช้งานทุกน้องและหลังจากนั้นเปลี่ยนไปข้อมูลจาก post object id ข้างใน post ด้วยครับแต่ว่าถ้าเกิดว่าไม่เท่ากันใช้งาน post ธรรมดา so this will update object นี้ครับ I know this is confusing ผมรู้ว่า confusing นิดเดียวเพราะว่าเราใช้ local state ไม่ใช่ use context ไม่ใช่ redux ไม่ใช่อะไรถ้าเกิดว่าอยากใช้ redux ดีขึ้นเพราะว่าเราอยากใช้ post object จริงๆในสองสิ่งที่ครับ so this is a weird workaround ที่เด็กเราจะไปถึง post และสอง object จาก post update glub app.js weird I know เพราะว่าผมไม่อยากทำซับซ้อนในวิดีโอนี้ซับซ้อนมากกับ redux แค่อยากแสดงว่า express กับ react single page app ใช่ยังไงและข้างใน post จะมีวิธีการข้างในนี้เพื่อ add post handler or update post so ข้างใน app.js เราจะผ่าน post update post ข้างใน post ที่นี้ so prop drilling update post ถึง update posts และข้างใน post.js มี update posts และข้างในนี่มี res data มี update posts กับ data และ save นั้นได้ครับและหลังจากนั้นจะมีวิธีการเพื่อ refresh ที่นี้และ update และ updated post so actually จะ refresh ที่นี้มี another post updated ผมอยากลบนี้ and เปลี่ยนไปนี้ถึง updated so เขียน update ที่นี้และมี updated ที่นี้และถ้าจะ refresh ที่นี้มี updated ที่นี้ครับและข้างใน database ของเราจะเห็นว่า refresh และมี updated ข้างในนี้ด้วยที่นี้ครับ so that is all in all a SPA CRUD application มี update ที่นี้ we updated it yay update we updated it sweet และ refresh ได้ครับและที่นี้ทั้งหมด updated มี update function มี delete function มี create function we have a create function we have a delete function we have a get function and we have a nice update complicated function so with this take your time practice keep practicing and keep taking your time this is not easy all right so มีทั้งหมดข้อมูลที่นี่มี React CRUD single page app มีทั้งหมดข้อมูลข้างในนี้ในอนาคตจะแสดงว่าใช้ log in log out functionality เราอยากพกพองหน้าของเรา so มีวันนี้เราทำอะไรบ้างครับเราใช้วิธีการของ backend build backend มี server express node.js or .env และ mongoose มี package json script changes มีที่นี่มี package json ใช้ concurrently วิ่งทั้งสอง React และ Express ด้วยกันครับและติดตั้งกับ MongoDB ด้วย
จาก database or จาก database controller ทีนี้ครับและหลังจากติดตั้งถึง MongoDB เราสร้าง routes or เราสร้าง schema ของเราครับเพื่อใส่ข้อมูลข้างใน backend และเรียกข้อมูลข้างใน backend หรือจาก backend และหลังจากนั้นเราสร้างทั้งหมด controllers ของเราครับและหลังจากสร้าง controllers ของเราเราสร้างข้างใน routes ของเรายังไม่สร้าง detail route เราจะสร้าง detail route เมื่อไรมี multi-page app ข้างใน single page app ไม่มี routing so จะใช้ routing ในอนาคตได้ครับและหลังจากนั้นจะติดตั้งทั้งหมดข้างใน server.js และสำคัญมากที่สุดคือ express.json เพราะว่า express.json จะเปลี่ยนไป byte string ของ json object ถึง json object หลังจากนั้นข้างใน controller มีข้อมูลเรียกแบบ request.body ได้ครับถ้าเกิดว่าไม่มี express.json ถ้าเกิดว่าเขียนว่าข้างในนี้ console.log request.body และเห็นว่าไม่มีข้อมูลอะไร if the following comes out undefined check your express.json or let's try this check your app.use express.json in server.js so make sure this is very important express.json is very important หลังจากนั้นเราติดตั้งข้างใน app.js มีติดตั้ง submit handler ทีนี้ create form ของเราทีนี้อันนี้คือ create form หลังจากนั้น page view มี use effect ใช้ get view ของเราหลังจากนั้นใช้ delete view ของเราหลังจากนั้นใช้ update post ของเราแต่ว่าจำเป็นต้องสร้างไฟล์ใหม่เพื่อ post update และ post update จำเป็นต้องใช้ทั้งสองวิธีนี้เพราะว่าเราอยากแสดง form และหลังจากแสดง form เราอยากหลังจาก update back end ก็จำเป็นต้องใช้ทั้งสองวิธีที่นี้ถ้าไม่อยากใช้ update form ข้างในนี้และเขียนข้างในนี่มีวิธีการอื่น so ใช้ form นี้ได้แต่ว่าผมคิดว่าอันนี้ดูดีขึ้น so อยากแสดงว่าใช้วิธีการนี้อย่างไรครับ alright so with that ถ้าเกิดว่ามีคำถามเขียนใน Facebook ได้ครับและถ้าเกิดว่ามีขอโทษครับถ้าเรามีคำถามเขียนใน Facebook ได้ครับหรือเขียนใน YouTube ได้ด้วยครับและเราจะเจอกันครั้งหน้าครับ Bye everybody